สำนวนสุภาษิตไทยเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดหมายถึงประพฤติตามอย่างผู้มีประสบการณ์ย่อมปลอดภัยน้ำขึ้นให้รีบตักหมายถึงมีโอกาสดีควรรีบทำน้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือหมายถึงอย่าทำอะไรที่เป็นการขัดขวางขัดอารมณ์ของผู้มีอำนาจหรือขัดขวางในสิ่งที่กำลังมีความรุนแรงซึ่งอาจทำให้ได้รับอันตรายได้น้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลาหมายถึงโอกาสของใครคนนั้นก็จะกระทำการได้เปรียบกว่าอีกฝ่ายแต่เมื่อถึงโอกาสของอีกฝ่ายนั้นก็จะได้เปรียบบ้างเช่นกันฝนตกไม่ทั่วฟ้าหมายถึงการให้หรือแจกจ่ายสิ่งของให้กับส่วนรวมแต่ได้รับกันไม่ทั่วถึงทุกคนมือไม่พายเอาเท้าราน้ำหมายถึงการที่บุคคลหนึ่งไม่ยอมช่วยงานส่วนรวมแต่ยังทำตัวเกะกะการดำเนินงานของส่วนรวมให้มีความลำบากมากขึ้นไปอีกรักดีหามจั่วรักชั่วหามเสาหมายถึงการประพฤติตนให้อยู่ในคุณงามความดีตั้งใจศึกษาหาความรู้ชีวิตก็จะพบเจอกับความสุขความเจริญในหน้าที่การงานแต่หากประพฤติตนไม่ดีชีวิตก็จะพบเจอกับความยากลำบากวัวสันหลังหวะหมายถึงคนที่มีความผิดติดตัวทำให้คอยหวาดระแวงอยู่เสมอสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำหมายถึงสอนสิ่งที่เขารู้ดีหรือที่เขาถนัดอยู่แล้วสีซอให้ควายฟังหมายถึงการพูดสอนให้ผู้ที่มีความรู้น้อยได้ฟังแต่ผู้ฟังไม่ใส่ใจที่จะฟังหรือฟังแต่ก็ไม่สามารถทำความเข้าใจได้ทำให้ผู้ที่สั่งสอนให้ความรู้นั้นเสียเวลาเปล่าหมาเห่าใบตองแห้งหมายถึงคนที่ทำตัวเองเหมือนมีความเก่งกล้าสามารถแต่จริงแล้วเป็นคนที่ขี้ขลาดไม่กล้าจริงอย่างที่พูดเหยียบเรือสองแคมหมายถึงทำทีเข้าด้วยทั้งสองฝ่ายอยู่ฝ่ายไหนก็เห็นด้วยกับฝ่ายนั้นอ้อยเข้าปากช้างหมายถึงสิ่งของที่มีคุณค่าหากทำผิดพลาดจนตกลงไปในมือของผู้อื่นที่เขาต้องการมากๆแล้วก็ยากที่จะได้กลับคืนมาเอามะพร้าวห้าวไปขายสวนหมายถึงแสดงความรู้หรืออวดรู้กับผู้ที่รู้เรื่องดีกว่า